ใส่หูฟังไปทำอย่างอื่นฟังแต่เสียงอย่างเดียวก็ได้อ๋อแกไอคิวแกใช่ไหมแกไอผมแกด้วยใช่ไหมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel แบฮักซิริจะไปไหนไปดูหนังมาถ่ายคลิปกันก่อนนี่วันนี้ทิศการมานะเว้ยแกไม่รออยู่ต้อนรับทิศการเหรอไปดูหนังดูกับใครดูกับแฟนชื่ออะไรแกไม่คิดถึงเหรอระหว่างเพื่อนรักที่ทำงานกับแฟนแกจะเลือกอะไรแฟนโอ้โหไวมากไม่คิดเลยถ้าตอบไม่ดีกูก็ตายอ่ะดูเรื่องอะไรสิเลย Infinity War อ๋อที่ทานอสมันได้มันได้มาฟังก่อนดิซิริเฮ้ยตอนจบมันมีลูกเพิ่มอีกคนนึงเว้ยนี่พี่ซานดูแล้วเหรอเฮ้ยดูแล้วซิริฟังก่อนเดี๋ยวมันดูไม่เข้าใจเรื่องมันเร็วเดี๋ยวดูไม่เข้าใจเดี๋ยวเราจะทำให้แกเข้าใจเว้ยแกตอนจบเลยพระเอกแม่งรักกับนางเอกด้วยบอมแกชอบฉากไหนที่สุดนะสตาร์ลอร์ดตัวพลิกเกมเลยอ่ะไม่น่าเชื่อตอนจบแม่งค้างคาได้ขนาดนี้เนาะซิริไปแล้วซิริโอ้ยคนนี้เพื่อนมันดูรีบหนีเลยไหมดูดิทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อเรานะทุกคนอาจจะเห็นเราในหลายๆคลิปแล้วอาจจะคิดถึงการมากๆแล้วใช่ไหมไม่ต้องคิดถึงเพราะว่าวันนี้พระการศึกแล้วอย่าเฮ้ยพักการครับผมเรากำลังเหินลิฟต์ใหม่อยู่เดี๋ยวมันติดไปจนถึงจบคลิปเลยนะเดี๋ยวไว้อยู่กันไปไหนบ้างโอ้ไปตากไปพม่าไปเล่นน้ำสงกรานต์ไปญี่ปุ่นอีกญี่ปุ่นแกก็ไปโถฉันไม่ได้ไปฉันอยู่วัดแล้วในคลิปใครวะอันนั้นเป็นการในอนาคตที่คุยกับการในอดีตซับซ้อนจังวะอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องเราอยากรู้มากเลยว่าตอนนั้นพักการมีอะไรมาแชร์ให้เรากับคนดูไหมโอ้เยอะมากถ้าเกิดเล่าเนี่ยผมคิดว่าคลิปนี้มันน่าจะเป็นหนังสือเสียงได้เลยหลังจากศึกมามันก็จะติดความสงบมาคือช่วงนี้อาจจะเล่นมุกไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยจริงๆเวลาเราติดความสงบอย่างเงี้ยมันต้องไปหาอะไรทำที่ให้อะดรีนาลีนหลั่งก่อนพออะดรีนาลีนหลั่งเหมือนปลดล็อกสกิลเดิมกลับมากูก็จะกลับมาตลกได้เหมือนเดิมทำอะไรบังทำไมวะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเล่นดอทก่อนแล้วกันเดี๋ยวใครบอกว่าเข้าบ้านมีส่งมีสิงไม่เอานะกูเห็นแล้วไอ้ร้านซับตอนอยู่วัดเลยไม่เอาแล้วอาทิตย์หน้าเราได้จองแล้วค่ะลิปลี่ค่ะลิปลี่ทำเรื่องเรียบร้อยจองแม่โยมสิจองแล้วเฮ้ยงั้นเรานั่งคุยกันยาวๆเลยไหมเปิดช่วงใหม่คิดชื่อช่วงนี้คิดชื่อช่วงทิศทอล์กเฮ้ยทิศใครจะทำอินโทรซิริไงซิริทำอินโทรเชื่อว่าเดี๋ยวซิริมันจะเอาอินโทรเทสท้องมาเปลี่ยน E เป็น I ต่อจากนี้ไปนะครับใครที่เปิดมือถือดูอยู่เปิดหน้าจอคอมอยู่คว่ำมือถือแล้วก็ปิดหน้าจอได้ไม่ได้ทุกคนอยากรู้หน้าเราไงจะเล่าให้ฟังไงแต่มันน่าจะเล่ายาวก็คว่ำมือถือไปเลยใส่หูฟังไปทำอย่างอื่นฟังแต่เสียงอย่างเดียวก็ได้อ๋อแกไอคิวแกใช่ไหมแกไอผมแกด้วยใช่ไหมถ้าจะให้เล่านะตั้งนโม3จบก่อนขนาดนั้นเลยเหรอไม่ใช่ก่อนศึกนี้กูต้องไปเทศที่บ้านญาติโยมนะมันเป็นธรรมเนียมเลยไปพวกนี้ต้องมีใบลานแล้วเราก็สงสัยว่าพระถืออะไรเวลาที่เขาเทศมันจะเป็นใบยาวๆอ่ะหลวงพ่อก็ให้มาเราก็ดูโอ้โหสคริปต์เป็น10หน้าเลยเปิดคุยโหเราคุยภาษาคุยกับญาติหรือว่าคุยภาษาบาลีคุยภาษามนุษย์ปกติเนี่ยแหละเป็นพวกคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็จะนั่งเล่าอะไรอย่างนี้เอ้ยอยากรู้แกอดข้าวเย็นข้าวเที่ยงได้ไงวะถึงเวลามันก็ไม่หิวอ่ะเพราะพระมันพระไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นเฮ้ยทุกคนแต่มันผอมลงวะเฮ้ยผอมลงนะเราว่าเราอ้วนขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องตอนอยู่ในวัดแล้วกันทั้งหมด12วันที่บวชใช่ไหมเอาตรงๆนะถ้าเกิดว่าที่อยู่อ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีทำวัดอ่ะเราอาจจะแบบอยู่ยาวไม่สึกแล้วก็ได้แล้วการจะทำวิดีโอเป็นเหมือนพระออนไลน์วะทำแบบติดกล้องเว็บแคมไงแล้วก็เปิดกล้องเปิดเว็บแคมมึงเล่นเว็บแคมด้วยบวชนี่คือสงบสุขมากมีความสุขมากอยู่กับธรรมชาติทั้งวันเนี่ยคือแบบมันเย็นด้วยจิตใจเย็นด้วยแบบบรรยากาศในวัดอะคือแบบมีความสุขมากตั้งแต่บวชวันแรกเลยเอาตรงๆนะมีคนคอมเมนต์มาเยอะเหมือนกันว่าพี่การระวังนะตอนบวชเนี่ยพระใหม่เนี่ยเนื้อจะหอมแล้วจะมีการมาขอส่วนบุญตอนกลางคืนนอนไม่หลับเสียงนี่ปึ้งปังตลอดเลยปึ้งปังคือผีมาเคาะประตูมะม่วงแม่งตกเลยนะตกใส่กุฏิโป๊กหน้าร้อนสะดุ้งแล้วแบบตอนกลางคืนเว้ยตอนกลางคืนมีเสียงแบบก็แก๊กตลอดเวลาเว้ยกูต้องแบบเปิดไฟฉายแล้วเปิดมุ้งออกมาดูเว้ยเต็มไปหมดเลยผีเหรอจิ้งจกจิ้งจกแม่งวิ่งปึ๊ดปัดวิ่งไปวิ่งมา
ตอนนี้ก็คว่ำโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ฟังเป็นแบบว่า เราว่า ห ทุ ง ก สือ คน เสียง จะไม่คว่ำถ้า ไอ้ เขา เลิกเล่นกับหัวกูได้แล้ว คือตอนโกนหัวใหม่ๆ มันเหงาหัวมากเว้ย เหงา มันแบบ หัว มันไม่ชินมากๆอ่ะ แล้วแบบในกุฏิไม่มีกระจกไง คือพระไม่จำเป็นต้องใช้กระจก เพราะมันไม่จำเป็นต่อชีวิตแต่ห่วงหล่อห่วงสวยทำไมใช่ไหมด้วยความอยากรู้ไง ก็เลยเปิดมือถือกล้องหน้ามาดู ส่องปุ๊บไอ้ ตกใจเลย กูนึกว่าทานอสไอ้เนี่ยเราต่อเข้าวัดวันแรกเว้ย เข้าวัดวันแรกแม่ง เมื่อไหร่มันจะได้เล่าสักที แต่เอามาอีกถุงนึง โอ้โหผมมีเสบียงอีกถุงเอาให้ เมื่อยอะ เมื่อย อ่ะ ลุกให้เรานั่งได้ไหม ประสบการณ์ในวัดนี่สุดยอดจริงๆ ตื่นมาช็อกมาก เพราะว่าเปิดประตูออกมาไม่เจอ ไม่เจอผี ไม่เจอรองเท้า โดนรับน้องไอ้เนี้ยนู่นอ่ะห่างไป50 เมตรอ่ะขาดสะบั้นเลยรองเท้า โจรเอาไปฉี่ หมา หมาแม่งกัดไป มันจะมีหมาเฝ้าอยู่2ตัวไอ้เราก็เดินไปเฮ้ยหมามันก็มองหน้าแล้วแบบเดินหนีไปเหมือนรู้สึกผิดไอ้กัดรองเท้าต้องโทรหาโยมพ่อเอารองเท้ามาถวายเลยครับ จริงพระเนี่ยห้ามขอของถวาย แต่ไม่ไหวรองเท้ามันขาดแล้วประเด็นคือที่ตากเนี่ยมันร้อนถ้าเดินพื้นธรรมดาเนี่ยนะโอ้โหลวกเลยล่ะ จริงร้อนจริง เออ ไข่สุกมาแล้ว เราไปทอดไข่ที่สันเขื่อนกันมาใช่ไหม ใช่ มีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายอยากจะให้เล่าอะไร เอาเรื่องผีก่อน เรื่องผีไม่เจอครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่มีจริงก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีนะ เพราะว่าเท่าที่อยู่ในวัดเนาะเท่าที่ศึกษา พุทธศาสนาเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ก็จริง แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งก็พิสูจน์ไม่ได้ สิ่งที่พิสูจน์ได้ก็คือพระธรรมอ่านพระธรรมพิสูจน์ได้ พระพุทธเจ้าพิสูจน์ได้ สังฆังก็พิสูจน์ได้ สังขัง ไม่ใช่พระสงฆ์กูหมายถึง เฮ้ย พระสงฆ์แต่ว่าเรื่องของจิตนรกภพชาติอะไรพวกเนี้ยมันพิสูจน์ไม่ได้ ถามว่ามีไหมเราก็ไม่รู้ เพราะว่าเราไม่เคยไปถึงจุดที่ปฏิบัติถึงพระพุทธเจ้าจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวจะแชร์เรื่องพวกจิตเรื่องความคิดอะไรพวกนี้ที่ผมค้นพบจากการเข้าวัดให้ฟังตอนในท้ายคลิปขอเล่าเรื่องนี้ก่อนคือผมเนี่ยอยู่วัดได้เนี่ยที่มีความสุขมากๆเลยนะ เพราะว่ามีเนนเป็นพี่เลี้ยงปกติวัดเขาต้องมีพระพี่เลี้ยงใช่ป่ะ คนนี้ค่ะทุกคนเนนมานี่เนน เนนมานี่ก่อนเนน เนนจะเที่ยงแล้วเนนอยากกินอะไรต้องรีบกินแล้ว เนนเลอะหมดแล้วเนน มันชื่อว่าเนนต้าจนเป็นลูกลิงเลยถามว่าผิดวินัยไหมก็ผิดแหละแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กไงคือเนนต้านี่เจ๋งมากเลยนะที่มาบวชเนี่ยไม่ใช่พ่อแม่บังคับ แต่มันขอพ่อแม่บวชวันที่มันจะมาบวชเนี่ยมันบอกว่ามันร้องไห้มันกลัวท่องบทสวดไม่ได้กลัวไม่ได้บวชวันศึกเนี่ยร้องไห้อีกรอบนึงแม่งท่องไม่ได้กลัวไม่ได้ศึก เป็นพี่เลี้ยงที่สุดยอดมากครับมาทำให้หายเหงาอยู่วัดเนี่ยมีเนนเป็นสีสันถ้าเนนคนไหนนะที่บวชแล้วแบบนั่งเรียบร้อยนั่งสมาธิตลอดเวลาอันนั้นนะผมว่าผิดปกติเด็กตอนกูอยู่วัดนี่เรื่องที่อับอายที่สุดเลยนะช่วงสงกรานต์เนี่ยเสียใจที่สุดเลยไม่ได้เสียใจที่ไม่ได้เล่นน้ำแต่เสียใจที่ไม่ได้ใส่กางเกงในเป็นพระมันใส่ไม่ได้ แล้วแบบเปียกคือนั่งทำวัดนั่งสมาธิอยู่เนี่ยมันแฉะเลยแหละมันร้อนมาก อะไรแช่ ระหว่างขา อ๋อ เหงื่อออกตามซอก น่อง น้อง จะว่าเป็นสังคังก็ไม่ใช่เรียกว่าเป็นเชื้อราดีกว่ามันจะมีรดน้ำดำหัวพระใช่ไหมไอเราเนี่ยก็เป็นพระใหม่ก็ไปนั่งให้เขารดน้ำดำหัว คนแก่ๆก็จะมารดน้ำมือรดน้ำอะไรใช่ป่ะแล้วพอดีญาติเยอะ FC เยอะคุณย่าคุณยายมาเต็มวัดเลย เจอกูปุ๊บลาดตั้งแต่หัวยันตัวเลย จริงอะ ลาดเปียกแม่งหมดอะเปียกทั้งตัว เหมือนที่พวกเราทำกับพระกาแน่เลยอะ เออ ใช่ป่ะล่าเหมือนวันนั้นเลยเหรอ ก็แฮปปี้ไม่เป็นไรหรอกอากาศร้อนๆหรือมันก็แห้งก็เลยไปกวาดลานวัดต่อด้วยความที่เราเดินมากไงมันก็เป็นแบบเชื้อราเป็นแบบถลอกอะตรงระหว่างขาพอหลังจากนั้นก็คือแบบเจ็บมากต้องไปขอยาพยาบาลว่าแบบไม่ไหวแล้วครับผมสังคังสันนังคัดฉาดไม่รู้ว่าก็ไม่รู้พอมันเปียกปุ๊บมันเสียดสีอิดเวลาเดินแล้วเราก็ขาแม่งอ้วนด้วย แต่ว่ามันโล่งๆป้าไม่ได้ใส่เกงใน มันน่าจะโปร ไม่คุณสม ผิ บั ว ติ ๆ ของกางเกงในจริงๆอะรู้ว่ามันไม่ได้มีไว้หุ้มกับแล้วไง เฮ้ย คุณสมบัติของกางเกงในมันมีไว้ดูดซับความชื้น มันมีไว้ดูดซับเหงื่อมันทำให้ไม่เป็นเชื้อราทำให้แบบเวลาเหงื่อออกปุ๊บมันซับที่กางเกงในไงหลังจากสงกรานต์กูบินทบาทอย่างนี้เลย ไงฮะ พอเป็นเชื้อราฮะเนนแม่งนั่งทำวัดอยู่ข้างๆเลยเป็นเนนต้องนั่งข้างล่าง อ่า เป็นพระต้องนั่งข้างบนโอ้โหตอนเรานั่งสมาธินี่เนนมันซนเว้ยเอามือล้วงสบงเข้ามา ฮะล้วงเข้าไปอย่างนี้เลยนะ มัน จับ แกล้งไอ้เฮ้ย ๆมันจะจับของม้าเหรอ มันตะโกนเฮ้ยพี่ทำไมพี่มีขนด้วยอะกูแบบเอ้าเนนหลวงพี่อายุ25แล้วโอ้หลังจากนั้นมันถามยาวเลย
แล้วลุงพี่รู้ได้ไงว่าตัวเองมีขนน่ะแล้วขนจะขึ้นอายุเท่าไหร่ ล้วงมาเจอขนเนี่ยปกติถ้าล้วงมาแล้วไม่เจอเนี่ยอันเนี้ยแปลกละ แปลกแหวะ ท้าแวกท้าแวก แต่นี่คือไม่ได้เราดูถูกศาสนานะนี่เป็นประสบการณ์ของคนที่แบบเพิ่งเป็นพระใหม่จริงๆพวกวินัยทั้งหลายอ่ะที่พระพุทธเจ้ากำหนดอ่ะให้ทำวัดสวดมนต์ให้คีปลุกให้แบบสำรวมอะไรเงี้ยเพราะว่าสมณะเนี่ยเป็นอีกเพศหนึ่งนะสมณะเพศก็คือมันต้องสูงส่งกว่าบุคคลธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยวินัยของพระพุทธเจ้าก็ทำให้แบบพระในวัดมีภาพเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถืออะไรเงี้ยพอเจอญาติโยมเราก็จะมีความแบบรักษาวินัยรักษาภาพพจน์แต่พออยู่กับตัวเองปุ๊บอึดอัดใช่ไหมแรกๆอะทรมานไปวันแรกนะร้องห่มร้องไห้เลยแหละไม่ชอบมากแบบทำไมต้องทำวัดวะมันเสียเวลาพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจความหมายถึงจะมีคำแปลเราก็ไม่ค่อยเข้าใจคำแปลทำไมเราไม่เอาเวลาไปนั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าสู่วันที่3แค่นั้นแหละกลับพบเจอความสุขเว้ยไปอ่านหนังสือเรื่อง The Power of Now ที่ญาติโยมถวาย มีความสุขมาก ขอเล่าเรื่องนี้ก่อนความสุขที่สุดของการเป็นพระคือการบิณฑบาตเว้ยตื่นเช้ามาปุ๊บทำวัดเสร็จปั๊บพอไปบิณฑบาตเนี่ยมันรู้สึกแฮปปี้ยังบอกไม่ถูกพอออกไปปุ๊บอะเราได้เห็นสภาพสังคมของคนที่ตื่นเช้าอะอากาศมันดีแบบหายใจทั่วปอดอะจะมีความทุกข์ก็แค่เดินเข้าดินที่มันเป็นลูกรังหรือทางที่มันยังทำไม่เสร็จ เจ็บใช่ไหมเจ็บวัน2วันแรกเดินกลับมากุฏิเท้าพองแต่ว่าเราว่ามันคุ้มนะเพราะว่าเราบิณฑบาตใช่ป่ะเหมือนเราได้อยู่กับตัวเองอะถ้าเราขาดสติไปนิดเดียวเราอาจจะเหยียดเศษแก้วเศษไม้เศษอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีสติตลอดเวลาแล้วอาหารที่ญาติโยมใส่อะเป็นอาหารที่แบบมันสุดยอดมากเว้ยบางคนแบบเป็นคุณยายที่ทำอาหารมาเองแล้วหวังดีอยากให้พระได้ฉันอะไรอย่างเงี้ยอาหารแบบอร่อยแล้วไปตลาดเนี่ยความ diversity ของอาหารเยอะมากซึ่งพระการเนี่ยก็จะฉันอาหารของย่ากับยายเป็นหลักเพราะว่าพอฉันแล้วก็บอกเขาไงว่าเนี่ยพระฉันหมดแล้วนะย่ากับยายก็จะเปรมปรีมีความสุขแบบได้บุญเยอะได้บุญเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเล่าให้เขาฟังปุ๊บเขาก็แฮปปี้ดีดาเขาก็มาดักรอตั้งแต่ตอนเช้าเลยเป็นคิวแรกใส่บาตรโอ้ย่ามานี่ตักข้าวสวยร้อนๆใส่บาตรโอ้จริงปะคือข้าวสวยร้อนๆโอเคเราถือบาตรมันไม่เป็นไรอยู่แล้วไม่ร้อนเสร็จแล้วก็ไปบิณฑบาตในตลาดญาติโยมก็เอาถุงกับข้าวใส่กลับถึงวัดปั๊บยกถุงกับข้าวออกข้าวยายแม่งแบนติดบาตรแขะออกไม่ได้สุดท้ายก็ต้องฉันข้าวยายติดบาตรโอ้อาหารเช้าที่วัดนี่นะผมบรรจุเป็นไลฟ์คอร์สเลยเพราะว่ามันอร่อยมากไปวัดไหนก็ได้นะครับไปช่วยงานวัดแล้วลองดูว่าตอนเช้าหลังจากที่พระเนี่ยตักข้าวเสร็จแล้วอ่ะจะมีกับข้าวเหลือมาให้ญาติโยมใช่ป่ะนั่นน่ะคือความสุขที่สุดเลยเว้ยเพราะอาหารมันแบบหลากหลายมากแล้วอาหารแต่ละอย่างคืออาหารที่ญาติโยมพร้อมใจใส่ด้วยจิตใจบริสุทธิ์วัดผมอะครับเป็นวัดที่แบบว่าอยู่ในเมืองนิดนึงแต่ว่าเป็นธรรมยุทธ์ค่อนข้างจะเคร่งแต่ญาติโยมก็ใส่บาตรกันใช่ไหมพอญาติโยมใส่บาตรกันแล้วพระในวัดน้อยก็จะมีอาหารค่อนข้างเยอะและสิ่งที่กินทุกวันเลยคือข้าวเหนียวมะม่วงมีข้าวเหนียวประมาณ 3-4 เจ้าให้เลือกมะม่วงประมาณ 4-5 ชนิดให้เลือกนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าพระแม่งอ้วนแต่การผอมลงนะจริงเหรอผอมคือพระเนี่ยเขาจะฉันเหลือเราเก็บกลับบ้านได้ข้าววัดฟรีใครที่แบบอยากได้ข้าวฟรีบุฟเฟ่ฟรีอาหารอร่อยไปช่วยงานวัดตอนเช้าต้องมีจิตใจอยากไปทำงานวัดด้วยสิไม่ได้มีจิตใจอยากไปกินอาหารการที่เราไปช่วยงานวัดเนี่ยเราได้บุญนะเว้ยได้บุญอะไรเดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องความเข้าใจผิดเกี่ยวกับศาสนาให้ฟังมีเยอะมากหลายๆเรื่องที่ญาติโยมเข้าใจผิดนะครับเรื่องแรกคือเรื่องบาปบุญคุณย่าคุณยายคุณพ่อคุณแม่จะคิดว่าให้เงินวัดเยอะจะได้บุญเยอะใส่บาตรเยอะได้บุญเยอะอย่างเรื่องงานบวชมาคิดผมได้บุญเยอะจริงๆแล้วเนี่ยบุญมันแปลว่าความสุขใจบาปนี่ก็คือความร้อนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรแล้วสุขใจก็คือสุขใจถ้าเกิดว่าทั้งเนื้อทั้งตัวฉันมีเงินอยู่100 บาทฉันจะเจียดให้วัดสัก10 บาทสุขใจได้บริจาคให้วัดได้ทำนุบำรุงศาสนาอย่างเงี้ยนี่ก็คือได้บุญหลายๆคนจะเข้าวัดแล้วให้เงินวัดแล้วก็แบบทำบุญเยอะแล้วคาดหวังว่าฉันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆไม่ใช่ความสุขใจทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นและมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่ว่าใจนี้ได้บุญเป็นหน่วยเยอะกว่าคนอื่นแล้วชีวิตมึงจะดีขึ้นไม่เกี่ยวแล้วก็เวลาใส่บาตรพระญาติโยมจะคิดว่าใส่เนี่ยฉันเอาอาหารที่คนตายชอบใส่มันจะดีคนตายจะได้กินอาหารของที่ฉันกินด้วยบางคนคนตายชอบข้าวขาหมูคนตายชอบข้าวมันไก่คนตายชอบแกงกะทิแกงมะแฮะแกงใส่โบ๊ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระอ้วนเป็นสิ่งที่เราสงสัยมานานมากใช่ฮะเราสงสัยว่าทำไมพระกินมื้อเดียวแล้วหลายๆลูกอ้วนก็เนี่ยก็กินแกงกะทิแกแล้วประเด็นคือประเทศไทยร้อนแกงกะทิเนี่ยมันบูดง่ายกว่าจะบิณฑบาตเสร็จกลับมาวัดปุ๊บบูด
เรียบร้อยข้าวร้อนๆหลายคนคิดว่าใส่ข้าวร้อนๆปุ๊บจะดีแต่จริงๆไม่ใช่บางทีมันร้อนบาดก็มีหรือบางทีเนี่ยเอาข้าวร้อนๆใส่ถุงใช่ป่ะไอ้น้ำมันจะพุ่งออกมาเยอะเสร็จปุ๊บเจออากาศร้อนข้าวบูดต้องใส่ข้าวยังไงให้เอาที่ร้อนพอดีแล้วก็หลายๆคนก็คอมเมนต์ถามผมไปดูคลิปเก่าแล้วเขาคอมเมนต์ถามมาว่าแล้วพระรับเงินผิดเปล่าได้เห็นเอาญาติโยมเงินใส่บาตรแล้วเรารับมาเนี่ยเราผิดวินัยไหมถามหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อบอกว่าเราต้องห้ามปฏิเสธแต่ว่าพอได้เงินมาปุ๊บอย่างวัดผมเนี้ยจะเอาใส่ยามให้กับลูกศิษย์วัดอะเสร็จปุ๊บกลับมาวัดก็คือเอาเข้าตู้บริจาคไม่ได้ไปใช้ส่วนตัวเนาะใช่ถ้าเป็นวัดอื่นพระก็อาจจะเก็บไปใช้เองที่กุฏิก็ได้แล้วแต่เจตนาของพระเองด้วยถ้าไม่เชื่อใจในวัดว่าพระจะเอาไปใช้ที่ถูกทางมาปฏิบัติธรรมได้บุญเยอะสุดเพราะปฏิบัติธรรมเนี่ยมันสบายใจไงพอเราได้บุญเราแบบสบายใจเราบริสุทธิ์เราออกไปเราก็ทำการงานไปทำให้คนอื่นดีขึ้นกับเราด้วยนั่นได้บุญสูงสุดตอนเราอยู่วัดเนี่ยนะซานโยมแม่กับโยมยายเนี่ยมาทุกวันเลยโยมยายนี่ตื่นมาตี 4นะทำเห็ด3 อย่างทำอาหารสุขภาพเพื่อมาถวายพระตอนแรกเราก็คิดว่าโอ้ยายตี 4ไหวเหรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเบียดเบียนตัวเองอะยายอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถามยายจริงๆยายบอกโอ้สบายมากมีความสุขได้หลานบวชเนี่ยทำอาหารแบบตี 4ยายมีพลังมากเลยนะกลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหน้าตาผ่องใสขึ้นเห็นได้ชัดเลยหน้าตาแบบจากเขียวๆก็คือแบบดูใสขึ้นแต่บอกไม่ถูกว่าเพราะอะไรเว้ยด้วยความที่เขาเข้าวัดทุกวันอันนี้วิทยาศาสตร์มันพิสูจน์ไม่ได้เว้ยตื่นเช้าก็ตื่นเช้าแต่ว่าแบบยายแบบใสขึ้นนี่แปลกมากมันบ่งบอกว่ามันคือผลบุญไงความที่เราสบายใจเราไม่เครียดอ่ะมันแบบทำให้หน้าตาเราแบบสดใสอะไรอย่างนี้ขึ้นนี่ไงที่เขาบอกว่าถ้าลูกบวชแล้วพ่อแม่จะได้บุญนี่จริงไหมถ้าลูกบวชแล้วพ่อแม่คิดว่าโอ๊ยฉันจะได้บุญแบบเป็นพาสซีฟอินคัมอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ต้องไปเข้าวัดอะไรก็ได้อันนี้ไม่ใช่ได้บุญจากการที่มาใส่บาตรให้ลูกนี่แหละเขาใส่ปุ๊บยิ้มแย้มสุขใจอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความเชื่อของคนสมัยก่อนหลายๆคนเนี่ยคิดว่าจัดงานบุญที่วัดดีจัดทอดพระป่ากฐินอะไรทั้งหลายแหละถามหลวงพ่อแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้สนับสนุนให้เราทำอย่างนั้นนะหลายๆวัดที่จัดกันจริงๆมันไม่ใช่แก่นแท้ของศาสนาการที่เขาจัดอย่างนั้นเพราะว่าเขาทำให้คนญาติโยมมาศรัทธามาเข้าวัดแล้วมารับศีลอย่างน้อยมาอยู่ในศีลมาอยู่ในศีลธรรมทำอะไรเขาจะได้ละอายเพราะว่าคนที่อยู่ในชุมชนบางทีมันไม่ได้เหมือนเด็กกรุงเทพไงฆ่ากันกินเหล้าติดพนันวัดเนี่ยเป็นที่แบบเอาตรงๆก็เป็นที่เยียวยาจิตใจได้พอสมควรเป็นที่ที่แบบทำให้เขาได้รู้สึกผิดได้รู้ถึงแบบบาปบุญอะไรเงี้ยอย่างพวกเราเนี่ยนะเราแบบอะไรไร้สาระอะไรเงี้ยนับถือกราบไหว้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันส่งผลต่อชุมชนมากเลยนะผู้หญิงอยากบวชก็คือบวชชีค่ะจริงๆเราเคยคิดนะว่าพระเนี่ยเป็นผู้ชายเท่านั้นแล้วผู้หญิงเนี่ยจะบรรลุไม่ได้หรอวะผู้หญิงจะปฏิบัติธรรมหรืออยากจะเข้าถึงศาสนาไม่ได้หรอวะจริงๆไม่ใช่การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันปฏิบัติที่ตัวเองแม่เราสอนว่าใส่บาตรจัดงานอะไรพวกนี้มันได้บุญแค่ประมาณ 10% เว้ย 90% คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยได้บุญสูงสุดแต่คนไทยเราไม่เข้าใจเรื่องการปฏิบัติธรรมไม่เข้าใจเรื่องการสมาธิอันนี้ก็จะเข้าสู่เรื่องที่จะแชร์ให้ฟังเพิ่งเข้าเรื่องสาระที่สุดที่จะเล่าให้ฟังได้แล้วคือใครที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยถือว่าผมจะไม่กักเลยนะสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในวัดนะก็ถือว่าได้เต็มๆถ้าใครเป็นผู้ชายแล้วคิดจะบวชอยู่แล้วว่ามีประโยชน์มากๆใช่เพราะว่ามันจะทำให้การนั่งสมาธิของเราทุกครั้งการกวาดลานวัดการเดินจงกรมการบวชมันมีค่ามากขึ้นคือศาสนาเนี่ยเขาเป็นภาษาบาลีเพราะฉะนั้นบางทีเราอ่านแล้วเราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ผมก็จะย่อมาให้สั้นๆเอาง่ายๆเลยจากหนังสือที่ผมได้อ่านในวัดนั่นแหละคืออย่างนี้ครับเคยสงสัยไหมว่ามนุษย์เราเนี่ยคืออะไรผู้คนสงสัยนะว่าเรารู้ตัวได้ยังไงวะสิ่งที่เป็นเราทำให้เรารู้สึกทุกวันนี้คืออะไรจริงๆแล้วเนี่ยเราคือจิตคืออะไรจิตคือสิ่งที่อยู่เหนือร่างกายอยู่เหนือสมองจริงๆสมองร่างกายอารมณ์ทั้งหลายแหละมันเหมือนภาชนะซึ่งจิตเป็นคนขับจิตกับความคิดเป็นสิ่งที่แยกกันอันนี้จิตอันนี้ความคิดแยกกันจิตเนี่ยมันจะเดินทางมาจากหลายภพหลายชาติมันเป็นสิ่งที่อยู่ตลอดแล้วก็ไม่มีวันดับชาติที่แล้วเราอาจจะเป็นยุงข้ามภพมาเกิดเป็นคนแล้วพอจากคนปุ๊บตายไปก็อาจจะข้ามภพไปเป็นเทวดาตกลงมาเกิดมาเป็นยุงอีกรอบนึงเกิดมาเป็นแมลงที่มาตอมหัวซานตอนนี้อีกรอบนึงเราจำชาติที่แล้วของตัวเองไม่ได้เพราะว่ามันมีช่วงที่เราเปลี่ยนภพข้ามมิติเวลาตรงนั้นเราจะลืมทุกอย่างแม้แต่คนที่เรารักในชาตินี้ชาติหน้าก็ไม่การละเกดไม่ลืมไม่ใช่ละครอันนั้นบทละครจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์มากความคิดเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์การเนี่ยทุกข์มากก่อนที่จะเข้าวัดเนี่ยการเป็นคนที่อมทุกข์มากเลยนะหลายๆคนอาจจะไม่รู้แต่หลายๆคนถ้าดูคลิปเนี่ยจะสังเกตได้ว่าซานเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสุขมากกว่าการแต่การจะแบบมีความอมทุกข์จะมีความซีเรียสนิดๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
นั่นเพราะอะไรนั่นเพราะว่าผมอะถูกควบคุมโดยความคิดร่างกายเนี่ยกลายเป็นตัวคิดไปแล้วอันนี้เรียกว่าตัวคิดเนี่ยมันครอบงำร่างกายครอบงำความคิดหมดทำให้เราตกอยู่ในห่วงความคิดตลอดเวลาจิตเราเนี่ยถูกบดบังโดยความคิดเรากลายเป็นตัวความคิดไปเลยความคิดเนี่ยมันมีพลังพิเศษมากเลยนะมันสามารถทำให้เราเกิดอารมณ์ได้เกิดร่างแยกอีกตัวหนึ่งชื่อว่าตัวอารมณ์ถ้าเราคิดร้ายเราคิดโกรธปุ๊บมันก็จะเกิดตัวอารมณ์โกรธขึ้นมาซึ่งตัวอารมณ์เนี่ยมีความสามารถพิเศษที่จะครอบงำคนได้เวลาแกโกรธปุ๊บแกจะโดนตัวอารมณ์ครอบงำแกก็จะกลายเป็นตัวอารมณ์ไปแทนทั้งที่จริงๆแล้วจิตแกอยู่ตรงนี้แต่แกโดนตัวอารมณ์มาครอบงำทำให้แกไม่มีความสุขจิตเนี่ยนอกจากจะเป็นตัวอารมณ์ได้แล้วมันยังกลายเป็นอัตตาได้ด้วยอัตตาเกิดจากอะไรอัตตาเกิดจากการเดินทางของความคิดตั้งแต่วัยเด็กเดินทางมาเจอเหตุการณ์ต่างๆนานาจนกลายมาเป็นอัตตาของเราในทุกวันนี้ก็คือตัวตนของเราอัตตาเนี่ยคือเงื่อนไขที่เราสร้างมาว่าเฮ้ยฉันชอบอย่างนี้ฉันทำอย่างนี้ฉันถึงจะมีความสุขฉันต้องได้งานอย่างนี้ถึงมีความสุขฉันต้องได้เงินเท่านี้ถึงจะมีความสุขคนเราเนี่ยมีความทุกข์เพราะว่าเราเกิดอัตตาแล้วเราวางเงื่อนไขการใช้ชีวิตเยอะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจิตเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ควบคุมมันได้เวลาปฏิบัติธรรมเขาถึงได้บอกว่าให้จดจ่ออยู่กับจิตไม่ใช่ให้จดจ่ออยู่กับความคิดเพื่ออะไรเพื่อเข้าสู่จิตของเราแล้วเวลาที่เราจดจ่อความคิดเราจะโยนทิ้งไปเราจะไม่มีซึ่งความสุขเราจะไม่มีซึ่งความทุกข์แต่มันจะเป็นความอิ่มกายสบายใจความคิดถามว่าคิดบวกดีไหมคิดบวกดีมันจะมีความสุขแต่ว่าทุกครั้งที่มีความสุขโลกนี้มันจะมี2ขั้วเสมอเมื่อเกิดสุขก็ต้องเกิดทุกข์มีเกิดมีดับเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเป็นคนที่มีความสุขแต่พระพุทธเจ้าสอนให้เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้ตระหนักรู้นั่นคือตระหนักรู้ถึงจิตของเราเพื่อนๆที่บ้านสามารถลองสัมผัสถึงจิตได้โดยการทำตามผมตามนี้ก็แค่เราฟังตามเสียงแล้วก็เลิกคิดบางอย่างและที่นี่หายใจเข้าออกอยู่กับลมหายใจของเราอยู่กับลมหายใจอยู่กับร่างกายณโมเมนต์ที่เราไม่คิดเราจะรู้สึกมีความสุขเราจะรู้สึกอิ่มกายลองมองออกไปที่ต้นไม้ข้างหน้านี้ก็ได้มองออกไปเลยมองแล้วก็มองเฉยๆยกการตัดสินยกความคิดยกความทุกข์ออกไม่ต้องคิดอะไรเลยแค่มองเฉยๆแล้วกับพริบตาแล้วมองแค่นี้มันคือความสุขเลยหรืออีกอย่างหนึ่งวิธีสัมผัสกับจิตง่ายๆลองทำอะไรก็ได้ที่เสี่ยงตายดูสมมุติว่าตอนนี้ซานทะเลาะกับแฟนอยู่ซานทะเลาะกับทีมงานทะเลาะบ้านแม่งกำลังจะล้มละลายละเงินแม่งโดนโกงซานจะทุกข์มากแต่ณโมเมนต์นั้นฉันลองปุ๊บวาร์ปแกไปบนเชือกที่มีอยู่เส้นเดียวแล้วแกถืออะไรบางอย่างอยู่เพื่อไม่ให้ตัวเองตกลงไปณโมเมนต์นั้นน่ะคือแกจะโยนความทุกข์ทั้งหลายของแกทิ้งไม่หมดเลยแกจะเลิกคิดถึงอนาคตแกจะเลิกคิดถึงอัตตาของตัวเองแกจะจดจ่ออยู่กับมืออยู่กับร่างกายแล้วถ้าแกจดจ่อได้อะมันจะกลายเป็นความเงียบอยู่กับจิตของตัวเองอะนอกจากความกลัวแล้วแกจะมีความอิ่มกายบางอย่างพวกฝรั่งอะเขาถึงได้แบบชอบทำกิจกรรมที่มันเอ็กซ์ตรีมอะเพราะว่าบางทีเขาไม่ได้ฝึกจิตแต่วิธีทำให้เขาอยู่กับจิตได้คือต้องทำอะไรที่มันเอ็กซ์ตรีมเวลาขับโกคาร์ทจำได้ไหมขับโกคาร์ทสิ่งที่เราคิดมีอย่างเดียวคือเราจะคิดจดจ่อกับสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขแต่ถ้าเราขับโกคาร์ทแล้วเราคิดถึงพรุ่งนี้จะทำงานอะไรว่าเย็นนี้กินข้าวอะไรที่บ้านจะเป็นยังไงทำไมกูต้องมาอยู่ที่นี่ส่วนมากเราจะไม่คิดแต่ถ้าคิดปุ๊บเราจะมีความทุกข์เพราะฉะนั้นความคิดเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์นี่ก็คืออริยสัจสี่ของพระพุทธเจ้าที่รู้จักตัวทุกข์แล้วก็รู้จักแหล่งกำเนิดของความทุกข์แล้วเพราะฉะนั้นเราจะโยนมันออกง่ายจิตหรือความตระหนักรู้ที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยมันมีแต่ความเป็นปัจจุบันนะซานเราอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นความปัจจุบันคือความสุขที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามที่ซานคิดถึงอนาคตเมื่อนั้นคือความทุกข์แต่ถามว่าวางแผนได้ไหมวางแผนได้แต่ไม่ใช่ว่าวางแผนแล้วจดจ่ออยู่กับอนาคตจนทุกวันเนี่ยกลายเป็นแค่ทางเดินที่เราไร้สติอันนั้นไม่มีวันมีความสุขขอขยายความของคำว่าปัจจุบันนิดนึงนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่มีพลังมากผมรู้สึกผิดมากที่ผมบอกกับทุกคนไปว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกเราคือเวลานี่เราซื้อไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำเวลาของเราให้มีค่าที่สุดสิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่เวลาครับแต่สิ่งที่มีค่าที่สุดจริงๆคือปัจจุบันโลกนี้เวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์คิดขึ้นมาแกลองย้อนกลับไปในสมัยล้านปีที่แล้วไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยแม่งมีแต่ต้นไม้แล้วแกไปถามต้นไม้ว่าเฮ้ยมึงตอนนี้วันที่เท่าไหร่วันอะไรต้นไม้จะตอบแกกลับมาว่าวันนี้ก็คือวันนี้ดิเพราะฉะนั้นคือมันไม่มีเวลาเว้ยมันคือปัจจุบันเว้ยถ้าเรายึดติดกับเวลาถ้าเราอยู่กับเวลาการเวลาตลอดเวลาเราจะทุกข์เว้ยเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอ็นเอียงไปถึงอนาคตปุ๊บเราจะทุกข์เพราะความคิดของเราเมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดบังคับให้เราคิดถึงอดีตปุ๊บเมื่อนั้นคืออัตตาและความทุกข์ในอดีตเพราะฉะนั้นเมื่อแกอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันขณะอยู่กับทุกวันนี้ที่แกใช้ชีวิตที่แกหายใจอยู่แกจะมีความสุขแต่ว่าผมก็ไม่ใช่ว่าคนที่ปฏิบัติจนสามารถใช้จิตได้อย่างสมบูรณ์แบบนะแต่แค่ตอนกวาดลานวัดเราลองโยนความคิดของเราไป
แป๊บหนึ่งอะเราก็จะมีความสุขขึ้นมา อืม แต่ถามว่าเราคิดได้ไหมเมื่อคิดปุ๊บมันมีความทุกข์ใช่ป่ะคิดได้แต่ว่าเราต้องรู้ตัวตลอดว่าเนี่ยกูกำลังคิดนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ถูกความคิดครอบงำเราไม่กลายเป็นตัวความคิดตัวอารมณ์ แต่เรากลายเป็นผู้เฝ้ามองความคิดของเราอะเป็นผู้เฝ้ามองอารมณ์ของเราอะเราจะสามารถควบคุมมันได้การปฏิบัติธรรมไม่ได้ปฏิบัติเพื่อให้เราไม่มีอะไรในสมองให้เราเลิกคิดนะนั้นทำงานไม่ได้แต่ปฏิบัติธรรมเพื่อให้เรามีสวิตช์เปิดปิดเมื่อไหร่ก็ตามอารมณ์ขึ้นปุ๊บปิดสวิตช์เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องใช้อารมณ์ปุ๊บเปิดสวิตช์คือสุขที่สุดในชีวิตคือการสร้างสวิตช์ของเราให้ได้แล้วเราจะมีความสุขอยู่กับปัจจุบันหลายๆคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับผมรู้ว่าอาจจะเบื่อหรืออาจจะไม่เก็ตแต่ขอให้ดาวคลิปนี้ไว้สักวันหนึ่งเรามีความทุกข์เนี่ยกลับมาดูพาร์ทนี้มันจะช่วยได้เยอะวิธีปฏิบัติง่ายๆของการเข้าถึงจิตเลยคือกำหนดลมหายใจเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดการสมาธิไม่ได้ว่าจะต้องนั่งอย่างนี้ตลอดไปกำหนดลมหายใจเนี่ยทำท่าไหนก็ได้จะนอนกำหนดลมหายใจก็ได้จะยืนก็ได้จะกวาดลานทำงานบ้านกำหนดลมหายใจสังเกตไหมว่าคนที่ฟิตเนสอ่ะมักจะมีความประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่ได้ฟิตเนส สังเกต มันจะมีอารมณ์ดีกว่าคนอื่นเพราะว่าเวลาที่เราฟิตเนสอ่ะ มันได้ นี่คืออะไร กำหนดลมหายใจเข้าออก นี่คือการกำหนดลมหายใจโดยที่ไม่รู้ตัวเว้ยแต่ถ้ายกไปด้วยแล้วคิดถึงวันพรุ่งนี้ไปด้วย อันเนี้ยไม่มีใครที่ยกแบบนั้นแล้วมีกล้ามเนี่ยก็คือการปฏิบัติธรรมง่ายๆที่เราสามารถทำได้ทุกวันไม่จำเป็นต้องเข้าวัดก็ได้ แต่การเข้าวัดก็เป็นการแบบตัดสิ่งเร้าตัดความอยากอาหารออก ตัดปัจจัยการใช้ชีวิตต่างๆ ตัดกิเลสเรื่องเงินออกกูเป็นพระเนี่ยกูไม่เหลืออะไรเลยเว้ย ไม่เลื่อน ไม่มี เลย ผมก็ไม่มีอาจจะไม่ต้องไปถึงขั้นบวชแต่ลองปฏิบัติธรรมดูก็ได้ เฮ้ยแกเวลามีความทุกข์ส่วนมากบางทีบางคนเป็นระบายกับเพื่อนใช่ป่ะแต่มันจะหายจริงๆอ่ะก็ต่อเมื่อเราอ่ะได้มาอยู่กับตัวเองนะ ใช่ครับเรื่องจิตจบแล้วแต่กรรมเนี่ยก็จะมีการเกี่ยวข้องกับการเดินทางจิตนิดนึงเวลามนุษย์ตายอ่ะมันมีสารคดีเว้ยที่บอกว่าปี๊ดหมดลมหายใจอ่ะน้ำหนักจะลดไป 0.02 คือน้ำหนักของจิตนะ เป็นน้ำหนักของจิตที่ไหลออกไปอ่ะเอาตรงๆนะถามว่างมงายไหมใช่เพราะวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ เฮ้ยแต่ แต่ น้ำหนักลดมันก็มาตรวัดได้นี่ แต่มันไม่รู้ไงว่ามันคือจิตหรือคือสารในตัวหรือเปล่า อ๋อ แต่คือวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าไม่มีจริงนะครับอันนี้อยากจะบอกหลายๆคนที่อ้างอิงแต่วิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยเรื่องของจิตใจเนี่ยวิทยาศาสตร์ยังก้าวหน้าไม่พอจะเข้าไปสู่ตัวของมันได้ เรื่องเล่าที่ศาสนาเราสอนมาเนาะพอตายปุ๊บจิตก็จะเดินทางข้ามภพอาจจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรกก็ได้ แล้วก็จะไปเกิดใหม่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ต้องขึ้นสวรรค์ไม่ต้องลงนรกแล้วก็คือหมดเวรหมดกรรมไม่ได้สร้างเวรสร้างกรรมแล้ว เมื่อนั้นน่ะจิตของเราก็จะกลายเป็นแสงสว่างเปล่งประกายแล้วหายไปเนี่ยคือการนิพพาน หรือถ้าในศาสนาคริสต์ในศาสนาอิสลามเขาเรียกว่าการเดินทางสู่ดินแดนแห่งพระเจ้าคริสต์ก็สอนเรื่องจิตเหมือนกันอิสลามก็ประมาณเนี้ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าโยคะกรรมเกี่ยวกับเนี่ยแหละเรื่องจิตเหมือนกันเราก็สงสัยไว้ว่านรกสวรรค์มีจริงหรือเปล่าแต่พระพุทธเจ้าสอนเรามาก็แปลว่าท่านอาจจะไปพิสูจน์มาแล้วว่าท่านสามารถควบคุมจิตได้กลับไปสู่จิตเดิมแท้ของตัวเองได้อะ ก็ไม่แน่ใจว่าท่านสามารถแบบกลับไปดูนรกไปดูสวรรค์ชาติที่ตัวเองเคยผ่านมาได้ยังไงเพราะว่าพระพุทธเจ้าสามารถบอกได้ว่าตัวเองคือพระเวสสันดรในชาติที่แล้วนั่นเพราะว่าท่านฝึกมาพอสมควรที่จะสามารถรับรู้ถึงจิตเดิมแท้ในใจของตัวเองได้อันนี้ก็คือเรื่องของกรรมเนาะกรรมเนี่ยผมก็สงสัยก็ถามพระว่าเฮ้ยถ้าเรามีกรรมสมมุติเราฆ่ายุงอย่างเงี้ยเราทำความดีต้องใช้กรรมไม่ได้ใช่ปะแปลว่าเราต้องตกนรกก่อนแล้วขึ้นสวรรค์หรือเปล่ายังไงให้ตายถ้ากูนับถือศาสนาเนี่ยกูต้องตกนรกแน่นอนใช่ปะเพราะว่ากรรมเนี่ยมันลบล้างไม่ได้แต่จริงๆเนี่ยมันมีหน่วยจ่ายกรรมอยู่อย่างเช่นวันนี้บอมไป จีบสาว บอมไปจีบสาวแล้วบอม สาว บอมไปเทผู้หญิงคนหนึ่งอันนี้มันจะกลายเป็นกรรมสักวันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาหาบอมเองอนาคตบอมอาจจะไปโดนอะไรก็ได้ที่คล้ายๆตัวเองอะโดนทิ้งโดนเทอะไรเงี้ยเช่นบอมฆ่ายุงบอมเหยียบมดตายบอมแม่งตีหมาเผากระท่อมทั้งหมดทั้งมวลรวมกันปุ๊บกรรมเนี่ยมันอาจจะคืนสนองสู่บอมในวันนี้ทำให้บอมไม่สำเร็จในชีวิตอะไรบางอย่าง มันไม่ต้องตอบแทนในรูปแบบเดียวกันถูกไหม ใช่แต่มันจะย้อนกลับมาแน่ๆถ้ากรรมมันชดใช้ไม่หมดเนี่ยเราก็ต้องไปชดใช้หลังจากที่จิตเราอะตายแล้วเข้าไปสู่ภพหน้าแล้วอะถ้ามันใช้ไม่หมดเช่นฆ่าพ่อฆ่าแม่อย่างเงี้ยใช้กรรมยังไงก็ไม่หมด แต่ถ้าเป็นกรรมบางๆจะจบในชาตินี้ถูกไหม กรรมบางๆถ้ามันย้อนกลับมาทันมันก็จะจบในชาตินี้ เราก็เคยคิดว่าเรื่องพวกนี้แม่งงมงายพระเจ้าก็พิสูจน์ไม่ได้ถูกไหมแต่ทำไมอยู่ดีๆคนนี้ถึงโชคดี
ทำไมอยู่ดีๆคนนี้ถึงเกิดมาอยู่ในครอบครัวที่ดีทำไมคนนี้ถึงเกิดมาในครอบครัวที่จน แล้วทำไมคนจนมีอะไรโดนบันดาลใจให้บางทีเขาทำธุรกิจได้เป็น400-500 ล้าน อะไรที่โดนใจให้คนรวยอยู่ดีๆก็ตกต่ำล้มละลาย มันมีสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังควบคุมชีวิตพวกเราอยู่ เราไม่รู้ว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่กับอะไร แต่ว่ามันมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นอยู่ เราก็ถามพระว่าผมจะเชื่อได้ไงเรื่องพวกเนี้ย พระก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พระพุทธเจ้าไปพิสูจน์มาแล้วท่านก็สอนเราต่อมา ในเมื่อเราเลือกเชื่อศาสดานี้แล้ว เราจะมีสิทธิ์ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ แต่นี่คือสิ่งที่ศาสดาของพวกเราได้ไปเห็นมา แม้แต่คำสอนของคริสต์ก็มีเรื่องนรกสวรรค์เห็นนะมีเหมือนกันเลยทั้งที่จริงๆแล้วพระเยซูกับพระพุทธเจ้าแม่งอยู่คนละซีกเลยอิสราเอลกับอินเดียคนละที่เลยแต่ไม่ได้เดินมาหากันด้วย แต่กลับสอนสิ่งที่คล้ายๆกันและนี่ก็คือเรื่องของศาสนาที่ผมไปพบในวัดมานะครับ มีอีกไหม ธรรมะสวัสดี ใครที่ทนดูถึงตอนนี้ได้ก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์จะแชร์คอมเมนต์อะไรหรือสิ่งที่ตัวเองเชื่อมาก็ได้ แต่ผมขอไม่ถกเรื่องของความเชื่อว่าศาสนาไหนดีกว่าอะไรเงี้ยไม่เอาเพราะพูดไปก็ไม่จบ ใครมีอะไรจะแชร์หรือได้ประโยชน์อะไรก็เล่าให้เราฟังได้ หรืออยากจะให้ใครฟังก็หวังว่าเทปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับบรรยากาศก็น่าจะเปลี่ยนไปจากการที่เราไปบวชมา เปลี่ยนไปแน่นอนเนี่ย ครับ เปลี่ยนไปแน่นอนเนี่ยสาธุ สาธุบ๊ายบาย